ขอเชิญท่านที่สนใจติดตามรับฟังการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางสวทน่าน FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน Pleased to meet you or I'm pleased to meet you ต้องการสมัครเรียนหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่วิทยาลัยชุมชนน่าน 054-711-229 ร่วมผลิตรายการโดยวิทยาลัยชุมชนน่านและสวทน่าน Alright, see you thenสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษทางอากาศนะครับห้องเรียนของเรามีการเรียนภาษาอังกฤษกันเป็นประจำนั่นเองทางสวทน่าน FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับและท่านสามารถเข้ามาชมบรรยากาศในการเรียนในห้องได้ทาง www.nanradio.net นะครับกับโครงการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษผ่านวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างวิทยาลัยชุมชนน่านและสวทน่านนะครับมาเพิ่มเติมความรู้ทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้ด้วยนะครับวันนี้เช่นเคยครับอยู่กับท่านอาจารย์ลูคัสท่านก็จะมาแนะนำเรื่องราวของการฝึกภาษาอังกฤษการใช้ภาษาอังกฤษกันนั่นเองครับOkay before the break we were talking about nouns now we will talk about pronouns what are pronouns ก่อนหน้านี้นะครับในชั่วโมงก่อนหน้านี้เราเรียนกันไปแล้วถึงเรื่องของคำนามใช่ไหมครับเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆต่อมาชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องของคำสรรพนามครับ So please open your books at page 83 เปิดหน้า83ในเอกสารประกอบการเรียนที่ท่านได้รับไปนะครับbut we didn't the exercise okay we can do it I forgot we didn't finish the exercise เราจะไปกันที่แบบฝึกหัดกันก่อนนะครับพอดีเราทำค้างกันไว้ในชั่วโมงก่อนหน้านี้กับเรื่องราวของแบบฝึกหัดคำนามนะครับในหน้า39ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับเปิดในแบบฝึกหัดประกอบการเรียนในหน้า39ไปพร้อมๆกันนะครับเราจะกลับไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จกันก่อนนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราทำไปถึงข้อ7กันแล้วนะครับin number 7 Okay so we've finished at number 7 so how about number 8 the jar was broken ข้อ8นะครับ jar very good number 9 ข้อ I 9 ครับ painted a pretty picture yes it's picture picture นะครับคือคำนามในประโยคนี้ครับ okay Cindy played the basketball ประโยคนี้มี2คำนามมี2คำนะครับ and basketball Cindy and basketball และ basketball นะครับ okay number 11 ข้อ11ครับ Kathy likes to cook มี1คำครับ Kathy นะครับ Kathy yes number 12 ข้อ12ครับ The girls are dancing มี1คำนามครับ girls คือ girls นะครับ13ข้อ13ครับ Peter drove his car to work ประโยคนี้มีถึง3คำด้วยกันครับ yes very good Peter car work 3คำที่ท่านอาจารย์บอกไปนะครับ14ข้อ14ครับมี2คำครับ yes okay Jackson and question Jackson answer the question ก็คือ Jackson และก็ question นั่นเองครับ and the last one 15ข้อสุดท้ายข้อ15ครับมี2คำครับ bats and day bad แล้วก็ day นะครับ that sleep during the day ก็คือ okay bad if and you day turn the page to page 40 หน้า40ครับ you have some exercise for the plural nouns นามพหูพจน์นะครับ and these are you can make these exercise on your own but I will only tell you how to make plural nouns most of the time if you want to make plural noun you will add s at the end of the noun
การเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะครับในคำนามนั้นก็คืออันดับแรกที่ท่านอาจารย์แนะนำก็คือการเติม s เข้าไปต่อท้ายนามที่เป็นเอกพจน์ก็จะกลายเป็นพหูพจน์นะครับ but there are some differences. For example, if the word ends with a letter Y, we will change the letter Y to letter I. And if the word ends with letter F, we will change the letter to letter V. มีเป็นบางคำที่อาจจะเป็นคำที่ลงท้ายด้วยตัว y นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นรูปพหูพจน์นี้ให้เปลี่ยนตัว y เป็นตัว i แล้วก็เติม es นะครับแล้วก็ถ้า f For example, we can do the exercise number 1A. You have the word baby. อย่างเช่นตัวอย่างประโยค baby นะครับลงท้ายด้วยตัว y นะครับ So if you change the Y to I, and you need to, the correct plural form is babies. So it's B-A-B-I-E-S. อย่างตัวอย่างประโยคคำว่า baby นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นรูปพหูพจน์ก็เปลี่ยน y เป็น i และเติม es ครับ So when the word ends with Y, you will make plural forms by using I-E-S in the end of the word. In B, you have the word leaf. ข้อถัดไปนะครับ Leaf. ลงท้ายด้วยตัว f นะครับ And the correct plural form is leaves. So it's L-E-A-V-E-S. ถ้าลงท้ายตัว f อย่างเช่นคำว่า leaf นี่ก็เปลี่ยนตัว f เป็นตัว v แล้วก็เติม es นะครับก็จะเป็น leaf L-E-A-V-E-S นะครับ And if the word, like can you see D? I have got a pair of jeans. This one you will not change. Jeans. แต่บางคำที่ลงท้ายด้วย s อยู่แล้วก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ตามนั้นนะครับอย่างเช่นคำว่า jeans ในตัวอย่างนะครับหน้า 40 นะครับ Okay, so I explained it very briefly. You have some exercise to practice plural nouns, like in exercise number 2, you need to change you need to rewrite the sentences using plural nouns, but you can do it on your own. And now we will back to pronouns. ในแบบฝึกหัดทุกท่านก็สามารถไปเรียนได้ด้วยตนเองนะครับลองฝึกกันดูแล้วก็ฝึกทำกันดูนะครับในแบบฝึกหัดทีนี้เราจะกลับมาเรียนกันต่อในหนังสือแบบเรียนกันนะครับในเรื่องของ pronoun หรือว่าเรื่องของสรรพนามนะครับในหน้า 83 ครับ Okay, so page 83. The pronouns are explained on many pages. มีหลายหน้าเลย Page นะฮะ from 83 to 87. ตั้งแต่หน้า 83 ถึง 87 เลยนะครับเรื่องของสรรพนาม Yes, you have very nicely explained pronouns. And what are pronouns? Pronouns are words that they can function as basically as a nouns in a phrase, but they refer to people, to someone mentioned in discussion. Yes, someone. So the pronouns are things like I, you, he, she, it, we, you, they. Yes, these are pronouns. These are, as you can see, subject pronouns. Yes.
ดูตามในหน้า 83 นะครับคำสรรพนามก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสรรพนามแทนบุคคลอย่างที่ท่านอาจารย์ได้นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นคำว่า I you she he we you they it นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในเรื่องของสรรพนามนะครับ On page 85 there is something pretty nice. All the pronouns are collected together. Yes. ในหน้า 85 นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจนิดหนึ่งท่านอาจารย์แนะนำให้ดูในตารางในหน้า 85 นะครับจะมีรูปแบบของความสัมพันธ์กันของคำสรรพนามในนั้นเนี่ยจะบอกเรื่องของรูปที่เป็นประธานรูปของกรรมนะครับเรื่องของความแสดงความเป็นเจ้าของนะครับก็จะมีแสดงอยู่ในตารางนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทุกท่านควรจะทำความเข้าใจแล้วก็จดจำในประโยคในตารางนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ and you need to use pronouns because so many times the most common mistake when it's about pronouns that I hear in Thailand it's when the students talk about for example the phrase like she name is Julie is it correct she name is Julie it is not correct. That's correct. Yeah. It should be her name is Julie. Yes, her name is Julie. So be careful about the pronouns, about especially the possessive pronouns. Yes, about the possessive pronouns. ก็ให้ระวังเรื่องของการใช้สรรพนามด้วยนะครับอย่างเช่นมีน้องๆนักเรียนหลายคนที่อาจจะใช้ผิดไปอย่างเช่นบอกว่าเธอคนนั้นชื่อจุดๆเนี่ยนะครับแต่กลับจะใช้คำว่า she's name เนี่ยซึ่งเป็นรูปแบบที่ผิดนะครับต้องใช้คำว่า her name แทนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ท่านอาจารย์อยากจะให้สนใจหรือว่าให้ลองดูกันก็คือเรื่องของ possessive pronoun ทั้งเป็น adjective แล้วก็เป็น pronoun นะครับอย่างเช่นคำว่า my กับ my เนี่ย ours your and yours เนี่ยนะครับจะใช้แตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านอาจารย์จะแนะนำนะครับ so the pronouns are just something that you just need to sit read and remember there is no other way to learn pronounsซึ่งค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งในหนังสือแบบฝึกหัดหรือว่าในหนังสือเอกสารประกอบการเรียนเล่มนี้ก็ได้อธิบายไว้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ละเอียดอยู่แล้วนอกจากนั้นแล้วทุกท่านก็สามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับในหนังสือภาษาอังกฤษทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดประชาชนก็ดีหรือว่าในหนังสือภาษาอังกฤษอื่นๆที่ท่านอาจจะมีกันอยู่แล้วในหนังสือไวยากรณ์หนังสือต่างๆหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตก็ดีนะครับก็ไปอ่านหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมกันได้เรื่องของการใช้คำสรรพนามนะครับซึ่งก็ใช้เวลานิดนึงในการที่จะจำและก็ทำความเข้าใจนะครับ So for the start I suggest to learn personal pronouns and possessive pronouns these two I suggest to learn for the start because yeah these are pretty important ก็หลักๆวันนี้ที่ท่านอาจารย์อยากจะเน้นก็คือเรื่องของสรรพนามบุคคลนะครับสรรพนามแทนตัวบุคคลแล้วก็การใช้ possessive form นะครับ possessive form you use possessive form every time when you talk about that something belongs to some person like her name his pen our school yesซึ่ง possessive form เนี่ยนะครับจะใช้กับเรื่องของการแสดงเป็นเจ้าของที่เราอาจจะบอกถึงอย่างเช่นเธอคนนั้นชื่ออะไรใช่ไหมครับ her name หรือว่า our school โรงเรียนของเรานะครับแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ so I think it is similar in Thai yes yes yeah about pronoun ก็จะคล้ายๆในประเทศไทยของเรานะครับภาษาไทย one thing that is similar yes okay maybe we try to do a couple of examples please take a look at page 41 in your exercise เราจะดูควบคู่กันไปในแบบ
ฝึกหัดประกอบการเรียนนะครับเปิดไปที่หน้า41ในแบบฝึกหัดนะครับเราก็จะทำไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยพร้อมๆกันแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ The exercise is similar to the exercise that we did with nouns, but now we have to look for pronouns. So we will not do everything. We'll do couple of the sentence. For example, number 1. She went to the store with Angela. What is pronoun? She. She. Angela, it will be a noun in here, yes? Okay, so she. In the second sentence, 6 of us had to squeeze in the tiny car. Us. It's us. It's a pronoun. The next one. Every Thursday, Kenny goes to Walmart with them. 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 That's right. Next one. At the store, the cashier gave her some change. Her. Her. Okay. When the sun comes up, he leaves for work. He. Okay, I think you get it. Do you think it's okay? It's easy to identify the pronoun. It's easy to use the pronouns too, but you only need to remember the pronouns because as we said, it's the same or similar in Thai, yes? So you only need to remember the English names. ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับกับเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับคำสรรพนามก็ใช้คล้ายๆกันกับในภาษาไทยนะครับอย่างเช่นคำว่าฉันเธอคุณเขาทั้งหลายคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นการแสดงถึงการไม่ว่าจะเป็นสรรพนามบุคคลก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของในนี้ก็จะแตกต่างกับเรานิดนึงก็คือเรื่องของ possessive form นะครับก็จะแสดงถึงความเป็นเจ้าของซึ่งก็จะมีรูปแบบหรือว่ามีคำศัพท์บางคำที่ต้องจำเพิ่มเติมทุกท่านก็ควรที่จะไปอ่านเพิ่มเติมแล้วก็จดจำกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ Okay, and now let's take a look at next part of speech called verbs. ถัดไปเลยนะครับประเด็นเรื่องของคำกริยากันบ้างกับ verbs นะครับ Page 88 หน้า88กันเลยครับ in your books. หน้า88นะครับในเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะครับ So what are verbs? Verbs are all the words that represent some action, represent an action, represent a state of being, represent a being, and so it's all the things that we can do, that most of all the things that involve movement, yes, are verbs. verb ก็คือคำกริยาครับความหมายคล้ายๆกับในภาษาไทยของเราเลยก็คือเป็นการบ่งบอกถึงการแสดงอาการก็ดีหรือว่าการกระทำนะครับการมีอยู่การเป็นหรือว่าสภาวะความเป็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือความหมายของคำกริยาซึ่งก็จะใช้คล้ายๆกันในภาษาไทยของเราเช่นเดียวกันครับ So you have some different kind of verbs explained on page 88 and 89. 88 และ 89 จะมีการบอกถึงลักษณะของ verb นี่ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็หลากหลายรูปแบบนะครับท่านก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับ What do you need to know is in English the verbs do not look same in present and in past. In Thai, all the verbs looks same, yes, but in English they look different, and in a moment I will tell you how. โอเคก็คือท่านอาจารย์บอกว่าในภาษาไทยเนี่ยรูปแบบของคำกริยาเรามักจะใช้คำที่เหมือนกันทั้งในรูปปัจจุบันแล้วก็ในอดีตอย่างเช่นคำว่ากินเนี่ยเราใช้คำว่าวันนี้กินข้าวตอนนี้กินข้าวเมื่อวานกินข้าวคำว่ากินเนี่ยใช้เหมือนกันใช่ไหมครับแ
แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำกริยาเนี่ยจะต่างกันระหว่างคำปัจจุบันหรือว่าอดีตการที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าอนาคตเนี่ยจะใช้คำว่ากินเนี่ยไม่เหมือนกันไม่จะต่างกับบ้านเรานิดหน่อยอย่างเช่นคำว่า eat ate eaten เนี่ยนะครับก็คือ3รูปแบบนี้จะใช้ต่างกันนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านให้ดูตรงนี้ให้ละเอียดอีกนิดนึงนะครับ Okay, so when we use verbs in the past, look at page 89 and point 4. ดูในหน้า 89 ในข้อ 4 นะครับ The first are we can see the regular verbs, and regular verbs we use we make regular verbs by adding ed to the verb. Yes, it is a regular form. ในคำกริยารูปแบบปกตินะครับก็ให้เติม ed เข้าไปได้เลยนะครับในคำกริยาปกตินะครับ It is so these are regular verbs and they are pretty, I think they are pretty easy. You only need to know the meaning, and it's nothing difficult about making the past form of the verb. เวลาเราจะใช้ในรูปแบบของประโยคในอดีตการในรูปแบบของอดีตการเนี่ยนะครับคำว่าอย่างเช่นคำว่า walk เนี่ยนะครับถ้าเป็นปกติก็คือ walk ธรรมดาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบอดีตเนี่ยให้เติม ed เข้าไปก็อย่างเช่น walk ก็เติม ed ก็เป็น walk w a l k แล้วก็ ed นะครับ However, sometimes like you can see the word stop. Yes, when we use the past form we need to write double p, so it's stop, stopped, stopped. Yes, stop, stopped. แต่ก็จะมีละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับที่ข้อควรจำก็คืออย่างเช่นคำว่า stop เนี่ยเวลาเป็นรูปแบบอดีตการเนี่ยให้เติมตัว p เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น s t o double p แล้วก็ ed นะครับก็จะแตกต่างไปอีกนิดนึงนั่นเองในรูปแบบของอดีตการนะครับ So there are some irregularities, but they are not so. They are just easy to remember. We need to do like this when we need to make, for example, double p when the word ends with p. Yes. ก็เหล่านี้ไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับในแบบเรียนอื่นๆหรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็จะมีสอนอยู่บ้างนะครับกับคำเหล่านี้ที่ควรจำนะครับ And so these are regular verbs, but on the other hand, English has a very large number of irregular verbs. You can see in the bottom irregular verbs. How many irregular verbs are there? The number is, I really don't know how many, but it's the number I think it's about 200 up. 200 up. That all the basic, only the easy verbs, yes, that are used every day. These are like 200 up, yeah. That's why I say 200 up, because I am not sure how many exactly. Okay. Because I'm pretty sure I don't know all the verbs. Because some verbs are, like very formal or some maybe technical language. So that's why I say 200 up. Yes. ก็นอกจากนี้แล้วท่านอาจารย์ก็ได้แนะนำเรื่องของ regular verbs นะครับเมื่อกี้เราเรียนไปถึงเรื่องของ regular verb ไปแล้วคำกริยาปกติใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่ปกติล่ะคำกริยาอปกติถ้าแปลตามตัวหรือว่าตามหนังสือเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายคำด้วยกันที่ประโยคหรือว่าคำที่ใช้ในปัจจุบันในอดีตแล้วก็ในอนาคตเนี่ยรูปคำเนี่ยแตกต่างกันหมดเลยอย่างเช่นคำว่า go ก็คือใช้ปัจจุบันใช่ไหมครับเว้นเนี่ยใช้เมื่อรูปอดีตการเมื่อผ่านมาแล้วแล้วก็กรเนี่ยใช้เมื่ออนาคตซึ่งท่านอาจารย์ก็บอกว่าคำกริยาเหล่านี้เนี่ยมีมากกว่า200กว่าคำขึ้นไปที่จะเปลี่ยนรูปเหล่านี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราไปฝึกฝนไปอ่านเรียนรู้เพิ่มเติมกันเอาเองนะครับ So yes, as you can see,
there is no other way to explain. You cannot explain irregular verbs. Irregular verbs is you just need to sit, read, and remember. There is no other way. Yes, because as you can see, the forms sometimes are completely different. For the word send, it's pretty easy. As you can see, send, only the last letter changes. Yes, from D to T. But for the word go, the fourth is completely different. Yes, in the past you have go, went, gone. Yes, so it is very different. You just need to remember. Yes, it's ก็คง easy like that ไม่มีอะไรจะมากไปกว่าการเรียนแล้วก็จำ การไปจำเพิ่มเติมกันนะครับก็ไปอ่านเยอะๆดูเยอะๆครับในหนังสือในสมัยนี้หนังสือแบบเรียนค่อนข้างที่จะมีอยู่เยอะด้วยนะครับกับคำเหล่านี้ที่เปลี่ยนรูปคำไปทั้งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอดีตแล้วก็อนาคตเนี่ยมักจะมีเป็นตารางบอกไว้ด้วยนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ไปจดจำกันเพิ่มเติมเอานะครับ Okay, and if you want to practice irregular verbs, you can look in your exercise book on page 43. ลองดูในหน้า 43 ของแบบฝึกหัดการเรียนประกอบการเรียนนะฮะ You have an exercise to practice irregular verbs. You have on the left side, you have all the necessary verbs given. You just need to change the form of the verbs. Yes. However, we will not do it now. You can, because I am not sure how many of you know the irregular verbs. So this is for you. You can practice in your home. It's not very easy because if you want to do this exercise, you need to understand all the sentences basically. Yes, the meaning of all the words. ในหน้า 43 ก็ทุกท่านก็สามารถลองไปฝึกฝนกันดูได้เองนะครับท่านก็สามารถที่จะเปิด dictionary ดูหรือว่าไปหาดูว่าคำศัพท์ในซ้ายมือที่เป็น irregular verbs เนี่ยมีรูปของการเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนนะครับว่าในรูปปัจจุบันรูปอดีตจะเปลี่ยนยังไงอนาคตจะในรูปแบบไหนก็ลองไปฝึกฝนกันได้เองที่บ้านนะครับ But what we can try to do now, it's the exercise on page 44. แต่ในช่วงนี้เราจะมาฝึกทำพร้อมๆกันไปในหน้า 44 นะครับเรื่องของ action verbs นะครับ And what you need to do, you need to recognize the verb. Which word is a verb? For example, in number 1, it's the word dance. How about number 2? มาดูไปพร้อมๆกันนะครับในแบบฝึกหัดหน้า 44 มาหาคำที่เป็นคำกริยากันดูว่าคำไหนจะเป็นคำกริยาหรือว่าเป็น verbs. Remember the verb. Remember a verb is a word that represent an action. Yes. Okay, sing. Very good. ข้อ That's a sing. 2คำตอบคือ sing นะครับเป็นรูปแบบของการกระทำนะฮะ And in number 3, ข้อ 3 ครับ talk. It is a verb in past form. Yes. verb ที่เป็นรูปแบบอดีตการด้วยนะครับ talk เติม ed เข้าไป Number 4, ข้อ 4 ครับ visit Very good. And number 5, bought. Yes, the past form of the word buy. เป็นรูปอดีตการของคำว่า buy นะครับ buy bought 6, ข้อ 6 ครับ smile. smile Again, a verb in the past form. ก็เป็นรูปแบบอดีตการของ smile เช่นเดียวกันนะครับยิ้ม yes right Okay, 7, cook. cook ข้อ 7 cook นะครับทำอาหาร And
you know, cook. It can be a noun too, as a person, as a chef. อ่าฮะ Yes. แต่คุกนี่ก็อาจจะเป็นกุ๊กก็ได้เหมือนกันแทนคำนามก็ได้เช่นเดียวกันแทนผู้คล้ายๆกับเชฟอะครับแทนตัวบุคคลนะฮะ Okay, and number 8. listen Listen. What is a kitten? It is a small, in the room small cat. small cat Because not kitchen, it's a kitten here. oh yeah that's right Small. Okay, and number 9. Search. Like search. Okay, 10. ข้อ 10 ครับ kick Kicked. Very good. 11. Climb. What does it mean? Climb. ปีน To go up ปี the นขึ้น mountain. ครับ Okay, 12. ข้อ 12 ครับ hunt Hunt. It means to hunt. What does it mean? It means ล่า to take a gun and go to kill some animal. อ่าฮะล่าสัตว์นะฮะ Okay, 13. ข้อ 13 ครับ Discover. Okay. And 14. ข้อ 14 ครับ Sell. Okay, very good. I think it's not very difficult. And okay, but let's get back to another part of speech. กลับมาในเอกสารประกอบการเรียนของเรานะครับ Open your books at page 90. หน้า 90 ครับ I know we are doing it very fast today. จริงๆ แล้วท่านอาจารย์เคยบอกกับผมนอกรอบว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียน Past of Speech แต่ละเรื่องเนี่ยเป็นคาบกันเลยนะฮะแต่วันนี้เรารวบทีเดียว1 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความสับสนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ครับ Okay, and so the next part of speech, adjectives. เรื่องของคำคุณศัพท์นะครับ adjective And what are these? What's an adjective? It is a word that describes something. It is the word that gives you more information about a noun. For example, like what? For example, this is a pen. Yes? This is a pen. And this is a Chinese pen. So Chinese pen. So the word Chinese is an adjective. Yes? คำ adjective เป็นคำขยายคำนามอะครับคำคุณศัพท์เนาะอธิบายเพิ่มเติมคำนามให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ Yes, and again, you have many different kind of adjectives, and again, you don't need to, in my opinion, you don't need to remember all the names of the adjective, all the groups. You just need to know what an adjective is actually. Yes. ก็ในนี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าอาจจะไม่ต้องจำทั้งหมดใน8ชนิดใน8กลุ่มของคำคุณศัพท์เหล่านี้ในตามหนังสือนี่นะครับแต่ก็ให้เพียงแค่เรารู้ว่าคำคุณศัพท์หรือว่า adjective นี่คืออะไรเท่านั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่เพียงพอนะครับ And on page 91 you have on page 91 ดูหน้า 91 นะครับ you have proper adjectives about nationalities, about countries, because there are, again, it's the thing that you need to remember, but not all of them. Okay, for you, I think what is important for you, you need to know
the adjectives about the countries that are around you. Yes. Like for example, the Philippines, Philippine, Filipina, Filipino. Yes. Yes. Because you have Philippines. It's not very important to remember, for example, words like Polish and Pole, because you do not have Poland around. Yes, most of the time. So, so just try to remember. For the start, try to remember the adjectives. The proper or the correct adjectives for all the ASEAN countries. ก็คำที่เราควรที่จะจดจำก็เอาใกล้ๆตัวของเราก็คือประเทศในประเทศสมาชิกอาเซียนของเราใช่ไหมครับอย่างประเทศฟิลิปปินส์ประเทศพม่าอะไรพวกนี้นะครับก็ควรที่จะจำเป็นเรื่องของชื่อประเทศนะครับหรือว่าชาวพม่าชาวฟิลิปปินส์จะต้องใช้คำว่ายังไงนะครับเพศหญิงเพศชายที่เขาเรียกกันจะใช้คำว่ายังไงเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ควรที่จะเรียนรู้หรือว่าจดจำก็คือเอาเป็นประเทศในประเทศสมาชิกอาเซียนของเราก่อนนะครับอื่นๆก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ครับ And okay, and what I want to, I think I've seen it somewhere. What I want to tell you about that I haven't seen here is when you look at in your exercise book at page 45. ดูหน้า 45 ในแบบฝึกหัดนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูทั้งเรียนไปทั้งในเอกสารประกอบการเรียนด้วยแล้วก็ดูในแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันด้วยนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นหน้า 45 ในแบบฝึกหัดการเรียนครับI will try to explain it to you by doing this exercise. And if you want to change the adjective, if you want to say that, for example, in question number 1, you have a steak knife is sharper. Okay, I see you know something already. So, okay, so it is sharp. Okay, so let's say we have 2 knives. This one knife is sharp, but another knife is sharper. So it's more sharp. More sharp. And remember, so many times I hear when people say like more sharper, it's not correct. Yes, like either you can say sharper or more sharp. Yes. อย่างประโยคนี้นะครับเป็นเรื่องของคำคุณศัพท์ที่ใช้กันบอกถึงอย่างประโยคที่ได้บอกกันไปเมื่อกี้นะครับ the stick knife ก็คือมีดนะครับคมกว่ามีดอันนึงคมกว่าอีกอันนึงเนี่ยนะครับก็จะใช้คำว่า sharper แต่มีหลายๆคนที่ใช้ผิดก็คือใช้คำว่า more sharper นี่เป็นรูปแบบประโยคที่ผิดนะครับถ้าจะใช้ more ก็ใช้คำว่า more sharp แต่ถ้าใช้คำว่า sharper ก็จะไม่มีคำว่า more นะครับอันนี้ก็ท่านอาจารย์ฝากไว้ด้วยนะครับ But I missed a point a little bit because I didn't tell you when do we use this. We use this when we want to compare. Yes, we have some things to compare, like she is taller than you. Yes, or Henry was taller than Francis. So we have two men, and one is like 170 centimeter. Like for example, Henry is 170 centimeter, and Francis 160. So Henry was taller than Francis. Yes, when we compare. รูปแบบประโยคนี้เราจะใช้ในการเปรียบเทียบกันนะครับก็จะได้อย่างประโยคแรกเนี่ย Henry was taller than Francis ก็คือ Henry สูงกว่าใช่ไหมครับจะใช้เปรียบเทียบกันระหว่าง2สิ่งหรือว่า2บุคคลนะครับ
ให้ทราบว่าอันไหนอาจจะอย่างประโยคนี้ก็คือเฮนรี่สูงกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างสองสิ่งหรือว่า2บุคคลให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ So how about what do you think about number 2? David isในข้อ2นะครับ you have fast, faster, and the fastest. Every time when you have David is the, you need to use faster est form because it is like, again, you have, for example, you have 3 men, okay? You have Henry that is taller than Francis, and you have like Jake, and Jake is the tallest. Jake is 180 centimeter high. จะเป็นการบอกถึงระดับของอย่างเช่นท่านอาจารย์แนะนำประโยคนี้นะครับก็คือเฮนรี่เนี่ยสูงกว่าแฟรนซิสใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า tallest ถ้าสูงที่สุดเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นแจ็คสูง180เฮนรี่สูง170แล้วก็ฟรานซิสเนี่ยสมมติว่าสูง160เพราะฉะนั้นคนที่สูง180ก็คือสูงที่สุดก็จะใช้คำว่า tallest แทนนะครับก็คือ tallest นั่นเองนะครับอย่างในประโยคนี้ก็จะใช้คำว่า fastest ก็คือผู้ที่วิ่งเร็วที่สุดนั่นเองนะครับหรือว่าเร็วที่สุดในทีม In one team it say that David is the fastest player on the team. One team consists of many players, yes? So if you say David is faster player on the team, no, it doesn't sound good. ก็คือประโยคนี้เราใน1ทีมเนี่ยผู้ที่วิ่งเร็วที่สุดหรือว่าเร็วที่สุดในทีมก็จะใช้คำว่า fastest แทนนะฮะมันจะมี3ระดับใช่ไหมครับ fast ก็คือเร็ว faster ก็คือเร็วกว่าแล้วก็ fastest ก็คือเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นผู้ที่เร็วที่สุดในทีมก็จะใช้คำว่า David is the fastest. When you use the word, when you use the form er, like faster, taller, there is always something, one thing to compare. If you use the word, the est, usually it is a larger group, yes? Larger group, more than 2 people. ถ้าลงท้ายด้วย er ก็มักจะเปรียบเทียบระหว่างสิ่ง2สิ่งนะครับอย่างเช่น faster หรือว่า taller อย่าง Henry was taller than Francis ใช่ไหมครับก็คือ Henry กับ Francis มาเปรียบเทียบกันก็จะใช้ลงท้ายด้วยคำว่า er ก็เป็น taller แต่ว่าถ้าลงท้ายด้วย est เนี่ยอย่างเช่น tallest ก็ดี the fastest ก็ดีจะเปรียบเทียบในกลุ่มใหญ่ๆหรือว่า2คนขึ้นไปนะครับก็คืออย่างเช่นประโยคข้อที่2เนี่ย David is the fastest player on the team ก็คือเดวิดเป็นคนที่เร็วที่สุดใช่ไหมครับอยู่ในทีม Okay, and number 3. ลองดูข้อ3ต่อนะครับ I'm curious. My drawing is อันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง2สิ่งนะฮะ more colorful. Usually when you have long words, yes, you will use the form more colorful. When you have short words, you will use the word the er. You can say faster, but you can say more fast too. But this doesn't. The meaning is good, but it doesn't sound good. When you have long word, you will say more colorful. You will not say colorfuler. Yes, it just doesn't sound good. ก็อย่างเช่นถ้าเป็นรูปแบบคำที่เป็นคำยาวๆอย่างเช่น colorful เนี่ยเป็นคำที่ยาวใช่ไหมครับก็จะใช้คำว่า more เข้าไปแทนแต่คำว่า fast คำว่า tall เนี่ยเป็นคำสั้นคำเดียวโดดๆก็มักจะเติมคำว่า er เข้าไปหรือว่า est เข้าไปอย่างเช่น faster or fastest นะครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบคำที่เป็นยาวๆอย่างเช่น colorful เนี่ยจะใช้คำว่า more เข้าไปแทนฟังดูดีกว่าจะไม่ใช้คำว่า colorfuler หรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะจะใช้คำว่า more แทนเป็น more colorful. So what do you think about number 4? ดูข้อ4นะครับ
What do you think about number 4? เพราะฉะนั้นข้อ 4 นี้น่าจะใช้คำว่า The อะไร word ครั is บ interesting. Is more interesting. Is Second. more interesting than the one we read yesterday. Okay, because you use more interesting because the word interesting is pretty long. Yes, and you have 2 books to compare. Yes, so you use more interesting. ก็ใช้ Okay, คำว่า good. more interesting แทนนะครับ And number 5, ข้อ 5 ละครับ อันนี้เป็นคำเดียวโดดๆบ้างแล้วนะครับ you have short word. เพราะฉะนั้นคำเดียวน่าจะใช้รูปไหนครับ And you have younger. I heard here younger. It's good, younger. Again, you have short word, so you can use er, younger. You don't need to say more young, yes? Younger. And you have 2 things. You have Katie, a girl, and her brother. So you have 2 things to compare. So you can say younger. ครับสองสิ่งเอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็เป็นคำสั้นคำเดียวโดดๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะใช้เติม er เข้าไปแทนนะครับ Okay, แต่เมื่อ number กี้ที่ผ่านมา 6. เมื่อกี้เนี่ยคำว่า interesting นี่มันยาว Yes, ใช่ไหมฮะ younger. And number 6. ข้อ 6 ครับคำเดียว This แล้วฮะ week temperatures areข้อ 6 นะฮะ the word is คำว่า warm ครับ the word is short and there are 2 things to compare again. warmer So it will be warmer. Warmer. สองสิ่งเปรียบเทียบกันแล้วก็เป็นคำสั้นก็น่าจะเป็น Warmer, yes. เติม er เข้าไป This นะ week's ครับ temperatures are warmer than last week's. นะครับเป็น warmer นะครับ warmer And let's try number 7. It was the most difficult test I've ever taken. Okay, and we will stop here. And the rest, 45 and 46, you can look at this exercise at home. At page 46, you have exercise for vocabulary. The antonyms, it means the opposite words. Yes? ในหน้า 46 47 ก็ไปทำกันต่อที่บ้านได้นะครับ And now let's take a look at the last part of speech for today. วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันในเรื่องสุดท้ายก็คือหน้า 93 นะครับ And the page 93, 93. So these are, let's talk about adverbs a little bit. คำกริยาวิเศษนะครับ Why a little bit? Because as you can see in your books, adverbs are explained pretty well on pages 93 to 104. ในหนังสือค่อนข้างที่เยอะนิดหนึ่งหน้า 93 หน้า 105 เลยทีเดียวนะครับก็ไปอ่านเพิ่มเติมก็ได้ถึงคำอธิบายในนั้นนะครับกับเรื่องของ adverb หรือว่าคำกริยาวิเศษครับ So let's only I will only tell you what adverb is, but it's your job to learn about the adverbs. I think ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจารย์จะบอกว่า adverb คืออะไรและนอกจากนั้นท่านก็ไปอ่านเพิ่มเติมกันได้เองนะครับ simply an adverb is a word that answers is a word that express a relation of place, time, circumstance, cause, manner. All these things you have explained
you have adverbs of manner, adverbs of place, adverbs of time. And for example, adverb of manner. Let's take a look at adverb of manner. ดูหน้า 93 ก่อนนะครับ adverb of manner หรือว่าคำวิเศษที่คำกริยาวิเศษที่อธิบายลักษณะการกระทำของกริยาครับ Adverb of manner is a word that answers the question how. Yes. For example, for example, you have an example here. The boy is sitting lazily under a tree in the garden. So the word lazily, it answers the question how. Yes, it is formed from the adjective. You have adjective lazy. You have adjective lazy. เป็นการอธิบายว่าคำนั้นหมายถึงอย่างไรหรือว่าอธิบายว่าเขานี่นั่งอย่างไรเขาคือ lazy ก็คือนั่งอย่างขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะ And from this adjective, from adjective lazy, you can form an adverb lazily. ครับก็มักจะมีคำว่าตรงท้ายด้วย ly นะครับตรงคำว่า ly นั่นเองนะฮะ You can do this with all the with all the adjectives. From all the adjectives, you can form an adverb of manner. Yes, it's there's no simple rule for that. Some adjectives adverbs are written like that. Some are written like in another way. So please take a look in your book at these and please just read it because I know it's a lot of reading, it's a lot of new material, but you just need to do it. และในนี้ท่านอาจารย์ก็อยากจะให้ทุกท่านลองไปอ่านเพิ่มเติมกันดูนะครับเรื่องของคำกริยาวิเศษซึ่งวันนี้เวลาของเราก็มีอย่างจำกัดนะครับทุกท่านเองก็สามารถไปอ่านเรียนรู้หรือว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับไว้ In your exercise book on page 37 and 38 you have some exercise to practice adverbs ก็หน้า 48 นะครับก็ลองไปฝึกกันดูครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับกับรายการของเราไว้เจอกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปในชั่วโมงถัดไปขอบพระคุณครับ